สวัสดีครับวันนี้พบกับเกม King of Warship นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเรือพิฆาตมาแนนมาแฮนนะครับเป็นประยุทธ์ใช่ไหมประยุทธ์ใช่ไหมประยุทธ์เดี๋ยวประยุทธ์จะหาเรือประจำบานดีกว่าครับท่านผู้ชมโอเคโอ้โหคุณพระช่วยต้องการเร็วๆเช็คกันสักเซ่เรากำลังเข้าถึงเป้าหมายประยุทธ์สโมกวีดดีระวังเรือพิฆาตระวังเรือประจำบ้านโดนภูเขายิงไม่โดนยิงครูว่ายิงไม่โดนระวังหายเรดาร์ยิงไม่โดนด้านหลังจับลำรีโหลดพร้อมแล้วกำลังเข้าโจมตีเฉียดเกือบน้ำเข้าระวังทุ่นระเบิดเจอเรือเกือบใหม่กำลังหาทางโจมตีเร็วจะปุ๊บมัน AFK เหรอเนี่ยเอาเตอร์บิดโดเช็ดเมย์อยู่ห้องไหนครับอาบน้ำเนี่ยแหละเขานอนกันห้องนี้แหละก็ไปอาบน้ำอ๋อกูว่าตกใจเปิดมาเจอแม่เนี่ยเขานี่เขาหาไอ้นั่นป้าเพิ่งเอามาให้อะไรครับเอานั่นแหละเพิ่งจะมาได้มาดูอาบน้ำเหรอจะอาบไปอาบก่อนเสร็จป้าลงไปอีกก็เปล่าเจอวิดีโอโดนเย่เก็บไปเลยค่ะเก็บไปเลยแกจะลงไปอีกเหรอไม่ผมแล้วแกใช่ไหมผมก็ว่าแกไม่ได้แกไม่ค่อยกินไงเมื่อวันนี้กินกาแฟไป2 แก้วแล้วก็กินขนมเค้กไปแกดูสุขภาพแย่ลงเยอะเลยนะครับโอเคครับรอเป็นโรคหัวใจด้วยเห็นเมื่อกี้คุยแกโอเคครับมากันต่อเจอเรือประจำบานอยู่ด้านขวาปกติดีด้านซ้ายโจมตีที่มันแถวบ้านเรียกว่าป่วยนะแกบอกแกปกติเดินทางแกจะมาไงระวังเวด้ามาแล้วโดน1 นัดโดนยกเป้าหมายยิงวันอาทิตย์โจมตีวันอาทิตย์เนี่ยนะป้าเนี่ยก็จะอยู่บ้านยิงไม่โดนโดนแล้วเรียบร้อยอะไรต่ออะไรระวังเปิดวิดีโอเย็นบิ๊กกลับมาอยู่บ้านกับป้าหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพาแกออกไปกินอะไรอาหารแกพาแกไปกินเดี๋ยวแกจะบอกไม่หิวอีกว่า
ไม่ ไม่ เดี๋ อย ยาว ก เย็ ไป นแกก็อยากจะไปกินแหละ เช็ อ ด ยากไปกินนั่งระเบียงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ไปกินชิวๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ชนะครับ เหมือนไม่กินแล้วเนาะ ไปกินเบียร์กระป๋อง กระป๋องเดียวเอง เออ บุหรี่ อ เลิก ว่า ละ ถามไม่โอ้บุหรี่10 ปีแล้วแกเลิกอ่ะตั้งแต่แต่งงานกับ ส แม่ มองบุหรี่เลิก เนี่ยไปหรือจะอยากจะไปกินอะไร ชนะ ถามแกหน่อยเพราะเย็นพอหลังจากเลิก เย่ ที่วัดแล้วเนี่ย เพื่อนมา ชนะ แม่ ครับ จะไปกินกับเพื่อนข้างในอาจจะกลับเย็นแต่เย็นนะให้บิ๊กมาดูกับป้า วันนี้ยัง ครับแล้วก็วันอาทิตย์เขากลับ โอ มา เคครับผม เราก็มากันต่อกับเคส 2นะครับ บ้านโน้นไงก็จะมาวัด ครับ เพราะว่าวันจันทร์ แย่ไขการชนะ ดีเรือรบ15 ล อ๋อ ลงก่อน มารับพรุ่งนี้ ำ ก็จะชนะไป ครับ เพราะตะวันสอบวันจันทร์ จึ๊บ แค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยววันจันทร์ที่เขาก็จะไปพัทยาไม่ใช่เหรอ ใช่ครั นี่ บ ไงเรือประจำวัน ก็มีเวลาพรุ่งนี้เขาจะมารับ หันสูงสุด ก็จะไปติวหนังสือกันพรุ่งนี้ตอนเย็น โอ้ ดูเรดาร์ นะ หนักหน่วง โอ้โหเมื่อคืนนี้ยิ่งแย่ ไม่หลับ เพราะอะไรไม่ ไม่นอ ใช่ น แอร์ฝนมันตกอ่ะ แล้ว คือ แอร์มันเหมือนมันเฉยๆอะนะมันหมายถึงว่า ขวา มันร้อนอ่ะเขาโอ้โหวิ่งหอบเลยแบบไม่มีแอร์ แล้วช่างมาดูแล้ว แต่ก็โอเคแล้ว เอ๊ะเดี๋ย แต่ ว ว่าเมื่อคืนนี้ไม่รู้ว่า เกิดอะไร อา ขึ้น กาศมันร้อนอะไรก็ไม่รู้ โอ้ไม่ได้เปิดโหมดไอ้นั่นหรือเปล่า 24นะ ไม่ จะไปดูสิเนี่ยเปิด24 ไม่ได้ แล้ว เปิดคูลหรือเปล่าครับอันนี้เย็นครับ อันนี้โอเคไหม อันนี้เย็นครับโอเค เอ้ย อ่ะ เดี๋ยว ไปดูห้องยา ร้อนยังร้อนอยู่อะครับ ฮะไม่ที่เปิดตั้งนานแล้วมาดูสิว่า เช็ดเซตเตอร์วิดีโอไม่ทันอ่ะอีกแค่นิดเดียวเองอ่ะโอเคครับรอ ก็รอไปแล้วนะโอ้กะประจำเฉียดจริงตอบโต้เฉียดฮึดจะสู้ไม่ถอยอึกเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เพื่อนบอกว่านี่แกไปทำอะไรมาน่ะสภาพโทรมขนาดนี้อ๋อฉันไปสู้กับเรือรบหลังจากที่ตายไป1 รอบจบเรื่องตึ๊ดเช็ดมีคนต้องการความช่วยเหลือถึงระยะยิงโจมตีถ้าโดนยิงอีกนัดเดียวนี่เฮ้ยเช็ดโดนตัวจับนะ ไม่ แต่ น่า แก ใจครับ อิ่มแล้วเหรอไม่ได้ไปคุยข้างล่างเขาเหรออิ่มแล้วเหรอ จับผู้ใหญ่ครับ ไม่เป็นไรแล้วต้องไปนั่งคุย ไม่เป็นไรครับ นะ เดี๋ยวเขาจะได้คุยกันสนุกสนานมีแต่ เดี๋ยว ผู้ใหญ่ คุณได้ชัยยะมาแกค่อยคุย ใช่ใช่ หมอนมีเปล่าเรือลูก มีค่ะ อีกนิดเดียว ว่าพบว่า เรียบร้อยเป็นวิดีโอ Wi-Fi อันไหนกดจะเซนี่ SG หรือว่ากดจะเซนี่อันไหน ตามอันนี้เลยโคตรเสนีธรรมดา โอเคครับผมแล้วก็กำลังจะไปหาเรือประจำดานอีกลำนะครับ นี่คือจะกระสุนข้ามภูเขาไปกันเลยทีเดียว บอกแล้วครับว่าเรือ960ทำอะไรได้เยอะแยะ
วันนี้ผมขออัดเกิน10 นาทีแล้วกัน ชั่วกลัวประสาท อีเอาจากนั้นสตันเลย โอเคครับ ผมว่าผมควรไปกับเรือที่มีเลือดเยอะๆอย่างเช่นเรือประจำบาน แต่มันเสี่ยงเกินไป โอ้ชโฮวิvery โอ้จริงใช่ไหมโฮวิเราจะปลดแล้ว เราไม่เล็งเราโชคดีไป โอ้โหเร็วเป้าหมาย มันคือเรา ยุ่งกระสุนไม่โดนสักนัดเอ้ยระวังตายนี่ไงตายดาบตายนี่แหละไม่ใช่มันตายบอกแล้ว โอเคครับหลังจากที่ตายรอบที่ 2แกฆ่าฉันใช่ไหมโจมตีย่าอยู่ไหนเนาะ ไม่รู้ เอาส่งปลอกหมอนนะข้างหน้าบ้านส่งหมอนนะข้างหน้า โอเคน้ำไหนอ่ะ นิกเอาไว้ตรงนั้นที่บนนู่นบนผ้าดอก ถ้าดอก นิกเห็น ไหม ได้ไหม เดินออกกันไม่แก้ว อยู่ห้องไหน อยู่ห้องประปาหรือไม่ก็ลงไปข้างล่างอ่ะ อันไหนเนี่ย ของประปา โอเคครับแฮะ คือคนละก้อนกับข้างล่างใช่ไหม ไม่รู้ ดื้อเมื่อกี้วิกเก็บมาแล้วแม่มาเลยยังอ่ะ เก็บอะไร ยุงอ่ะ ต่อสู้แฮะ เก็บ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ